สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกันในวันวาเลนไทน์นะคะมีใครได้ดอกกุหลาบสีชมพูบ้างเอ่ยหวานๆกรุบๆวันนี้เทียนเผามานอกสถานที่นะคะเราอยู่กันที่ฟาร์มบางขวดค่ะวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็มากับครอบครัวเนาะฟาร์มบางขวดอยู่แถวย่านรามอินทราชานกรุงนี่เองใกล้ๆกับสนโคคามเนาะจะแบ่งพื้นที่เป็น2ฝั่งฝั่งนึงก็จะเป็นสวนผักเนาะอีกฝั่งนึงก็จะเป็นการขุดคลองเลี้ยงปลาแล้วก็สามารถให้อาหารปลาได้แล้วก็จะมีแพรางน้ำให้เราได้ทานอาหารดื่มดื่มบรรยากาศอันนี้คุณพ่ออ่ะเราสั่งอาหารมานะคะวันนี้ก็มีคอหมูย่างหูยอร่อยมากต้มแซ่บกระดูกหมูก็คือแซ่บมากดูพริกสิคะแล้วก็ไก่ทอดไก่ทอดแล้วจริงๆอ่ะมันมีหลายอย่างแต่ว่าขายไม่หมดว้าวยังหวานอยู่ให้เขานิดนึงแล้วเราก็ไม่ลืมที่จะพกเจ้าแป้งตัวนี้มานะคะตอนนี้อินแล้วก็เลิฟสุดๆเจ้าแป้งอินโนเวียของกิฟเฟอรีนค่ะดีสุดๆไปเลยวันนี้สวยได้ด้วยตัวนี้ก่อนกลับแชะภาพหมูสักนิดแล้วก็ภาพเดี่ยวสักหนึ่งต้องมีนะคะโอเคนะคะตอนนี้ก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะก็จริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปหรืออะไรนะคะแค่คิดว่าแบบเฮ้ยวันนี้วันวาเลนไทน์ก็แต่งหน้าตามธีมอยากจะแต่งให้มันออกสีแบบชมพูนัวๆมันดอกกุหลาบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยความจินตนาการของผู้หญิงนะคะเอาเป็นว่าวันนี้มันจะมีตัวนางเอกตัวนึงที่เราแต่งไปเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้ครีมรองพื้นเลยเราใช้แค่แป้งผสมรองพื้นซึ่งเป็นตัวที่ออกใหม่ของรุ่น Innovia ค่ะมันเป็นแป้งที่เคนคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ดีที่สุดตอนนี้ของ Gifree นะคะเพราะว่าเขาน่าใช้นวัตกรรมที่ดีมากๆเนื่องจากแป้งมีความละเอียดแล้วก็เกาะติดทนบนหน้ามากๆกับสภาพอากาศที่มันค่อนข้างร้อนเพราะว่าเราไปกินข้าวเหมือนเราอยู่กลางแจ้งเนาะมันก็จะมีความแบบเหนียวๆนิดนึงอ่ะแต่ว่าหน้าก็คือยังอยู่นะวันนี้ขอโทษทีนะคะวันนี้มีสิวมันกำลังสุกได้ที่เจ็บมากทำให้ปากเบิ่นปากบวมอยู่ฟังนี้นิดนึงก็ยังไงวันนี้เทนก็กลับปิดคลิปเนาะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ดูบรรยากาศสวยๆดีๆกับบรรยากาศการทานข้าวที่แพบางขวดนะคะแล้วก็เดี๋ยวโทโต้ของลูกเนี้ยคือเทียนใช้เครื่องสำอางหลายชิ้นแล้วเทียนคิดว่าสีมันสวยมันกำลังดีกำลังฟุ้งแล้วลูกเนี้ยมันสามารถแต่งได้หลายแบบแต่งได้หลากสถานการณ์ไม่ว่าจะไปทำงานชีวิตประจำวันไปเดทไปเที่ยวเรียกว่าเป็นลูกกันตายของผู้หญิงก็ได้งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเทียนจะมาแต่งลูกนี้ให้ดูนะคะหวังว่าวันนี้ทุกคนก็คงได้รับบรรยากาศดีๆแล้วก็ได้ดูลุคที่เฮนแต่งวันนี้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย